สวัสดีพวกเราชาว Tech Adopt ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองจะพาพวกเรามาดูว่าเราจะทำการเปลี่ยนชื่อ Domain Controller Windows Server 2022 ได้อย่างไรนะครับหัวข้อนี้น่าสนใจถูกไหมครับ How to rename Active Directory domain in Windows Server 2022 ใช่ไหมอันนี้คือเราจะมาคุยกันหัวข้อนี้ซึ่งแน่นอนว่ามีคำเตือนนะครับมีคำเตือนก็คืออันตรายอย่าทำตามหรือลอกเลียนแบบหากไม่เข้าใจอย่างแท้จริงโดยเฉพาะห้ามทำในระบบโปรดักชันนะครับหากจะทำหรือหากจะเป็นต้องทำผมแนะนำว่าให้ทำแลบหนักๆและจำลองทุกอย่างให้เหมือนจริงในสภาพแวดล้อมของคุณอย่างเช่นถ้าคุณมี Microsoft Exchange อยู่ถ้าคุณมี Microsoft SharePoint อยู่ถ้าคุณมี Microsoft อื่นๆที่เป็น System Infrastructure ที่ Integrated กับ Active Directory คุณจะต้องเทสหนักๆให้เหมือนจริงรวมถึงเครื่อง Client ด้วยเพราะ Client ล็อกอินเข้าไฟล์แชร์ไม่ได้เข้า AD ไม่ได้เข้าโปรไฟล์เดิมไม่ได้มันจะเป็นปัญหาอย่างมากและคุณก็จะวุ่นวายองค์กรคุณจะวุ่นวายมากนะครับแต่แล้วทำไมผมถึงเอามาคุยให้ฟังนะครับก็เพราะว่าบางองค์กรมีความจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเช่นบางองค์กรเนี่ยเขาใช้ Domain Controller Name และ Net Buyout Name เป็นชื่อที่ไม่ได้ตั้งใจแต่มันถูกใช้มาแล้วอย่างยาวนานนะครับเขาเลยจำเป็นจะต้องใช้เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแปลงนะครับปุ๊บเนี่ยมันจะกระทบกับ Client โดยเฉพาะ Client และ Application นะครับที่เปลี่ยนไม่ได้เพราะมันถูกผูกมาแล้วหลายองค์กรนะตั้งชื่อ Domain Name Net Buyout Name ตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะด้วยความไม่ได้จริงจังแต่ก็ทดสอบและใช้งานจนกระทั่งมันเป็นโปรดักชันมีนะครับนะชื่อบริษัทกับชื่อ Domain Controller ไม่สอดคล้องกันเลยมีและผูกกับ Client เป็นหลายพันเครื่องนะครับอันนี้ซีนาริโอที่เขาจะเปลี่ยนก็คือแบบนี้นะแต่แบบนี้ก็อันตรายแบบที่2คือนะครับเดิมทีเนี่ยบริษัทเคยชื่อนะครับอย่างเช่น techadopt.co.th นะครับแต่เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเปลี่ยนชื่อใหม่บริษัทเปลี่ยนชื่อใหม่หรือโดเมนต้องการเปลี่ยนชื่อเป็น tad.co.th tad อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับบริษัทถูกซื้อไปแล้วจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าระบบเองเขาไม่ต้องการที่จะวุ่นวายมากก็ต้องมา rename domain อันนี้คือซีนาริโอแต่แน่นอนว่ามันพูดดูเหมือนง่ายแต่มันรีเลทหรือสัมพันธ์กับความน่ากลัวมากมายนะครับดังนั้นก็ดูคำเตือนไว้นะครับดูคำเตือนไว้ในคลิปนี้ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับพวกเราทำตามได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ทักษะของพวกเรานะครับมันอาจจะมี error เพราะสภาพแวดล้อม lab ของพวกเราไม่เหมือนกันแต่ถือว่าเป็นไกด์ไลน์ให้ดีไหมโอเคถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาขอรบกวนพวกเราอย่างนี้ครับให้พวกเราเข้ามาที่ถ้าดูช่อง Tech Adopt อยู่แล้วนะครับแล้วยังไม่ Subscribe อยากให้พวกเราช่วยกด Subscribe หรือกด Follower ช่อง Tech Adopt นะครับแน่นอนว่าคุณประโยชน์ที่ได้ก็จะได้เนื้อหาประสบการณ์ทางด้าน IT ที่เราทำ lab หรือเอาประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะมาฝากพวกเรานะครับซึ่งทำคลิปเนี่ยเราทำบ่อยพอสมควรแหละก็จะมีอัปเดตคลิปความรู้ดีๆตลอดเวลานะครับจะได้ช่วยให้พี่รักเองเนี่ยแน่นอนว่ามี Subscriber เยอะๆยิ่งดีนะครับก็เหมือนกับเราได้กระจายความรู้ประสบการณ์ไปให้คน IT ในบ้านเรานะครับจริงๆมีประเทศต่างประเทศด้วยนะครับที่ดูอยู่อย่างเช่นประเทศลาวหรือคนไทยที่อยู่ต่างแดนก็มีเท่าที่พี่รักดูและสัดส่วนที่ดูเองกับสัดส่วนที่ Subscriber พี่รักเองเนี่ยนะครับจริงๆคนที่ยังไม่ได้ Subscribe เนี่ยเยอะเกิน 5,000 นะครับเกิน 5,000 เลยถ้า Subscriber เองก็จะยิ่งเยอะนะครับยิ่งเยอะกว่านี้นะฮะหรือถ้าอุดมการณ์พวกเราตรงกันนะครับอยากให้พวกเราเองเนี่ยถ้าสะดวกนะเอาตามสะดวกเอาตามนะครับอยากสนับสนุนช่อง Tech Adopt ได้ก็สามารถที่จะกดจอย Tech Adopt ได้เลยครับนะครับเริ่มต้น50 บาทต่อเดือนนะครับวันหนึ่ง 2-3 บาทเองนะครับ150 บาทต่อเดือนและ VVIP นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาแล้วนะครับก็ผมเองก็ทำด้วยความสุขนะครับไม่ได้มีใครมาบังคับผมดังนั้นก็ถ้าพวกเราเห็นด้วยกับผมว่าทำช่องแนวทางนี้แล้วมันโอเคนะพี่รักนะครับก็
กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็แชร์ให้พี่รักด้วยหรือนี่ฮะช่องทางสนับสนุนก็คือจอยนี่แหละเห็นชัดที่สุดเป็นเมมเบอร์ช่อง Tech Adopt ไปเลยฝากด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับสำหรับคนที่จะ follow ตาม lab นี้หรือนะครับดู lab นี้นะครับแล้วมีปัญหาเช่นนี้นะครับข้อแนะนำเลยก็คืออย่างที่พี่รักบอกทดลองให้หนักๆให้เข้าใจอย่างแท้จริงนะครับจำลองสถานการณ์ให้เหมือนเป๊ะๆนะครับเพื่อจะได้ไม่เกิดอันตรายนะครับและก่อนทำคุณจะต้องสำรองระบบทั้งหมดไว้ทั้งซิสเต็มไว้ให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำนะครับเพราะถ้าไม่มีอันตรายมากๆนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยก่อนที่จะเข้าสู่นะครับการเปลี่ยนแปลงใดๆเกี่ยวกับ Active Directory ข้อ 1 สำรองข้อมูลของ Domain Controller ของเราให้เรียบร้อยหรือคุณจะทำการ snapshot ไว้ก็ได้แต่ผมบอกเลยว่า snapshot ก็เป็นเวหนึ่งในการที่กู้คืนได้เร็วนะครับแต่ถ้า snapshot แล้วใน virtualization มัน snapshot ได้ไม่ว่าจะแบรนด์อะไรก็ตามถ้าคุณทำ success แล้วคุณก็แค่นะครับมา delete snapshot และอีกวิธีหนึ่งก็คือคุณจะต้องปฏิบัติพร้อมๆกันก็คือนั่นคือการ backup นอกจาก snapshot คุณต้อง backup นะครับพอเสร็จเรียบร้อยนะครับมี backup มี snapshot version นะครับก่อนการเปลี่ยนแปลงและคุณก็ได้พิสูจทุกอย่างแล้วว่าโอเคนะครับก็คำสั่งที่คุณจะต้องใช้คำสั่งแรกนั่นก็คือเช็คสุขภาพของ Domain Controller ของคุณก็คือใช้คำสั่ง dcdeact ใน command dot นะครับ dcdeact ใน command dot ทำยังไงเปิด command prompt มาเลยนะครับก็ by learning by doing ไปเลยนะครับนะ dcdeag จริงๆมันมีออปชันนะครับอย่างเช่น /help นะครับมันจะมีคอมมานด์เพียบแหละว่าคุณสามารถใช้ อะไรได้บ้างเห็นไหมครับเนี่ย /s/n/u ต่างๆพวกนี้ได้หมดเลยนะครับแต่เบื้องต้นถ้าไม่ต้องจำแนกจำเพาะอะไรนะครับให้เห็นชัดก็ dc นี่แหละ diac enter เลยนะครับซึ่งมันก็จะขึ้นปรากฏว่าเนี่ยฮะมันจะมี error หรือเนี่ยอีเวนต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น KCC event error ต่างๆเหล่านี้มันก็จะมี error นะครับ error เหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็น error ที่หนักๆ warning ที่ไม่มีปัญหาเนี่ยพวกนี้มันจะมี Kerberos อะไรพวกนี้ DC2 อะไร target name อะไรพวกนี้นะครับวิธีการนะคุณเจอปัญหาอย่างนี้นะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเจอนะ dcdeact มันก็จะมีอาการอย่างเช่นตรงนี้ nc sex description แสดงว่านะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหรือระบบ Domain Controller เราเนี่ยมันไม่ได้เป็น read only Domain Controller อันนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่หนักนะครับมีอื่น system log error ก็ไปอ่าน error ดูนะมันก็จะมีใน event log มันจะมีคำแนะนำว่าคุณจะแก้ไขปัญหายังไงดังนั้นเนี่ยคนที่เป็น system admin นะครับของระบบ Windows Server Active Directory คุณจะต้องใช้ event log เป็นถูกไหมคุณต้องมีทักษะในการที่จะเช็ค event ที่มันเกิดขึ้นว่ามันเป็น error อะไรแล้วก็ใน error นั้นเนี่ยมันจะนำพาไปซึ่งแนวทางการแก้ไขปัญหาหรือมี KB นั่นแหละนะมีคำอธิบายนะอย่างเช่น FRS event หรือ DFSR event ข้อผิดพลาดเกี่ยวกับการทำงานของไฟล์ replication และ distribute file system ถ้าหากเกิดปัญหาของ2ตัวนี้นะครับ fail ก็แสดงว่าเกิดข้อผิดพลาดเรื่องการ replicate data ภายใน Active Directory นะครับคุณก็เข้าไปที่ application log check เนี่ย replicate เกิดขึ้นถ้ามันมีปัญหานะ multiple access สิทธิ์คุณอาจจะไม่ถึงอาจจะถูกบางทีเรารันคำสั่งตรงนี้ถ้าจะให้ดีเนี่ยให้รันคำสั่งบน Domain Controller เลยในสิทธิ์ Enterprise Admin หรือ Domain Admin นั่นแหละจะไม่งั้นถ้าคุณไปรันบนเครื่องอื่นแล้วพยายามรีโมทมาคุณก็จะเจอปัญหาเรื่องนี่ครับ error multiple access deny นะครับเพราะมันถูกบล็อกโดย user account control ของ Windows Server นะอันนี้ก็แก้ไขปัญหาให้ถูก connectivity หรือ RPC เกิดข้อผิดพลาดเรื่อง connectivity ระบบต่างๆมันอาจจะเชื่อมต่อกันไม่ดี
อาจจะเกิดไฟวอลบล็อกหรืออะไรพวกนี้นะครับเป็นต้นนะอันนี้คือถ้ามันเกิดเหตุการณ์พวกนี้เราก็สามารถที่จะใช้อีเวนต์นะอีเวนต์ล็อกนะครับของ Windows นี่แหละเข้าไปดูแล้วไปเช็คแล้วมันจะมีไกด์ไลน์ในการที่จะแก้ไขปัญหาโอเคไหมเมื่อพร้อมแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคำสั่งที่จะใช้ในการที่จะ rename domain controller name ทำอย่างไรนะครับโอเคลุยเลยครับคำสั่งในการที่จะ rename domain เนี่ยคือคำสั่งนะเราเข้ามาที่command prompt เรียบร้อยเนี่ยมันตัวใหญ่หน่อยใหญ่มากไหมนี่นะเพียงพอไหมใหญ่ไปไหมใหญ่ไปนะครับรู้สึกว่าใหญ่มากนะครับ random นะครับ /list นะครับพอเราใช้คำสั่ง random นะ /list เสร็จปุ๊บเนี่ยคำสั่งนี้นะครับเราจะได้ไฟล์ชื่อ domain list.xml นะเราจะได้ domain list.xml นะครับต่อมาก็ทำไงครับก็ไปที่ user administrator นี่ครับไฟล์นี้แล้วก็เปิด Notepad ขึ้นมานะครับจุดที่เราจะแก้ไขคือเราจะเปลี่ยน Take Adopt เป็น TAT นะครับมีบริษัทเข้ามา Take Over ชื่อ TAT.co.th นะครับเน็ตไปออดเนี่ยผมต้องการใช้ชื่อ TAT เฉยๆนะเสร็จปุ๊บก็เซฟนะครับนะพอเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วนะขั้นตอนต่อมาก็ขอยัดจิบน้ำสักนิดนึงเพื่อให้พวกเราคลายเครียดนะครับคำสั่งต่อมาก็เช็คนิดนึงเช็คอัพนิดนึงนะครับพิมพ์ผิดนะนะครับพอเช็คนะก็จะเห็นว่ามันก็จะมีโซนอยู่นี่ครับเช็คเรื่อง DNS เช็คเรื่อง forest ว่าเนี่ยครับ domain zone take adopt นะครับ forest zone นะครับแล้วก็นี่คือ target ที่จะเปลี่ยนเนี่ยเขาเช็คนะครับพอเช็คอัพเสร็จเรียบร้อยทำไงต่อก็ลุยกันต่อครับนะเราจะใช้คำสั่ง random นี่แหละ /upload นะครับ upload successful แล้วนะ upload successful แล้วเรียบร้อยพอ upload successful แล้วเรียบร้อยนะครับ operation complete successfully นะฮะเราก็ทำตาม prepare นะครับ enterอันนี้อาจจะรอสักนิดหนึ่งเพราะมันกำลังเช็คนะครับถ้าคุณมีโดเมนคอนโทรลเลอร์หลายๆตัวก็อาจจะนานขั้นตอนนี้นานนะครับพอเราทำการใช้คำสั่ง random/prepare เสร็จนะครับต่อมาก็ต่อด้วยคำสั่ง executeนะครับ enter นะคำสั่งนี้ก็จะใช้เวลาเหมือนกันนะครับก็จะใช้เวลาเหมือนกันถ้าคุณมีในส่วนของ domain controller ที่เป็น additional domain แล้วอยู่คนละไซต์ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะพอถึงขั้นตอนนี้เสร็จเนี่ย
นะครับพอ execute เสร็จปุ๊บ about you are about to be sign out นะครับปิดไปแล้วก็ restart เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับสำหรับโดเมนคอนโทรลเลอร์ตัวอื่นนะครับก็ให้ไปรีเซ็ตเหมือนกันให้คุณไปรีสตาร์ทโดเมนคอนโทรลเลอร์เหล่านั้นเช่นเดียวกันนะครับถ้าไม่รีเซ็ตได้ไหมแนะนำให้รีเซ็ตหรือไปรีสตาร์ทโดเมนคอนโทรลเลอร์เครื่องอื่นๆถ้าคุณมี4 เครื่อง 5 เครื่องคุณต้องไปทำทั้งหมดนะล็อกอินนะครับรหัสผ่านถูกต้องนะรหัสผ่านถูกต้องนะครับแต่ว่าอันนี้รหัสผ่านถูกต้องแต่มันเข้าไม่ได้เพราะมันไม่มีโดเมนชื่อนี้นะครับผมเป็นออเทอร์ปุ๊บมันจะขึ้น sign in tag ทันทีเห็นไหมครับเพราะเราเปลี่ยนชื่อโดเมนคอนโทรลเลอร์แล้วนะฮะตอนนี้ความโกลาหลในหน้างานจริงๆจะเกิดขึ้นดังนั้นการวางแผนการทำงานในการ rename domain controller แน่นอนมันจะต้องไม่ใช่เวลางานอยู่แล้วถูกไหมครับแน่นอนมันจะต้องมีสเต็ปในการวางแผนอยู่แล้วเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทั้ง client ความโกลาหลที่เกิดขึ้นมากสุดก็คือ client ที่ใช้บริการอื่นๆไม่ได้ดังนั้นคุณต้องทำตอนกลางคืนอยู่แล้วและต้องมีเวลามากพอที่จะเช็คอัพ total system ถึงบอกว่ามันอันตรายนะครับมือสั่นนะ ไม่ใช่ต้องบอกเลยว่าพี่รักเคยทำ implement migration implement rename domain ไหมเคยทำนะครับเคยทำให้ลูกค้าที่1ในนิคมอุตสาหกรรมที่อยุธยานะครับเคสนั้นเนี่ยมีทั้งอันที่1 migration ทั้ง user และคอมพิวเตอร์จากโดเมน1มาอีกโดเมนหนึ่งเขามี3โดเมนเคสซีเนโรคือลูกค้ามี3โดเมนแต่3โดเมนนั้นเนี่ยเป็นชื่อที่ตั้งโดยไม่ตั้งใจแต่ใช้แบบยาวมาแล้วทำให้มันมีคอมพิวเตอร์ที่จอยโดเมนเยอะมากมียูเซอร์ที่เกี่ยวข้องผูกพันเยอะสุดๆวิธีการก็คือ1จะต้องทำการ migration ทั้งคอมพิวเตอร์ทั้ง user มากองไว้สักที่หนึ่งก่อนในเคสนั้นก็คือจะต้องมีการ migration user และคอมพิวเตอร์มากองไว้นะครับโดย migration user ที่น้อยที่สุดของโดเมน2โดเมนมากองไว้โดเมนคอนโทรลเลอร์ที่มันมีของเก่าเนี่ยเยอะเพราะจะได้ไม่กระทบกับคนส่วนใหญ่ที่เยอะที่สุดก็เลย migration ทั้ง user และคอมพิวเตอร์มากองไว้เหลือแค่โดเมนคอนโทรลเลอร์เดียวแล้วก็ให้ user ใช้งานล็อกอินให้มันเรียบร้อยนะครับเพื่อเช็คเรื่องโปรไฟล์ไม่งั้นถ้าเช็คไม่ดีนะครับแน่นอนผมก็ทำงานหนักพอสมควรแหละถ้าเช็คไม่ดีปัญหาที่เกิดขึ้นก็ล็อกอินมาคนละโปรไฟล์เนี่ยนะครับนะผู้บริหารนี้เรื่องใหญ่เลยยูเซอร์เองใหญ่กว่าด้วยเพราะยูเซอร์เขาต้องทำงานผู้บริหารเองยังไม่ได้ทำงานขนาดนั้นถูกไหมครับเพราะยูเซอร์เขาต้องโอเปเรตทันทีเลยไงนะครับปัญหาคือความวุ่นวายความกลาหลที่ฝั่งยูเซอร์แต่ก็ด้วยการเตรียมการที่ดีก็สักเซสเหลือแค่ forest และ domain controller เดียวพอเสร็จปุ๊บนั้นนะครับพอเสร็จปุ๊บนะขั้นตอนสุดท้ายหลังจากนั้นนะสักเดือนหนึ่งก็ค่อยไปทำการ rename domain controller ตัวที่เหลือตัวสุดท้ายนะครับซึ่งก็ไม่ได้ราบรื่นนะครับก่อนที่จะ rename ได้ก็หน้างานจริงกับ lab นี่มันต่างกันนะดังนั้นมันไม่ใช่แค่เข้าใจแค่ lab แต่ lab ที่ผมทำให้ดูมันเป็นคอนเซ็ปต์นะครับพวกเราเองก็ต้องไปเจอสถานการณ์ที่แตกต่างกันนะครับจะบอกว่าเห็นผมทำแล้วทำได้แต่พอตัวเองไปทำแล้วมันไม่ได้
มันก็จะต้องใช้ทักษะที่สั่งสมมานั่นแหละประสบการณ์ที่สั่งสมมานั่นแหละนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่มันเกิดขึ้นโอเคไหมครับทักษะในการเซิร์ชหาวิธีแก้ใน Google ก็เหมือนกันแหละก็ต้องค่อยๆบ่มเพราะว่า Google มันมีเหมือนกันแต่คนที่เซิร์ชจะต้องมีคีย์เวิร์ดที่มันเข้าใกล้ปัญหาต้องรู้ปัญหาต้องรู้อาการของปัญหามันถึงจะเจอก็พวกเราก็ไปฝึกแล้วกันนะครับแนะนำว่าก็ต้องฝึกที่จะหาคีย์เวิร์ดจากอีเวนท์ที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละแล้วผมก็จะเจอซึ่งผมทำตอนนั้นก็ไม่ได้หลับได้นอนตี 3 ตี 4อ่ะนั่นแหละก็ขออาราพบทให้ฟังว่าเคยทำมาแล้วซับซ้อนกว่าที่พวกเราทำเพราะมันมีการ migration user computer นะครับทำอย่างนั้นให้ดูได้ไหมก็สงวนไว้แล้วกันเพราะว่า knowledge พวกนี้เอาห้องจริงมันก็ซับซ้อนยุ่งยากนะครับพอสมควรนะแล้วก็มีมูลค่าด้วยนะโอเคแล้วก็เข้ามาล็อกอินไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้นะครับเพราะผมต้อง sign in ด้วยโดยเป็น controller name ใหม่นะครับเห็นไหมครับล็อกอินได้นะล็อกอินได้ปกติเลยนะครับแต่เข้าชื่อโดเมนใหม่เราจะเข้า Tech Adopt เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้แล้วเบื้องต้นเรามาเช็คอัพดูนะครับ Active Directory User in Computer อันดับแรกเลยเห็นไหมครับเปลี่ยนแล้วนะครับตัวใหญ่ตัวเล็กคุณอยากได้ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับเข้าไปดูนะสังเกตว่ามันใช้ตัวใหญ่นะเข้าไปดูในตรงนี้นะเนี่ยโน้ตแพดเนี่ยผมใส่ชื่อเนี้ยคุณอยากได้ตัวเล็กคุณก็ไปใส่ตัวเล็กตั้งแต่แรกนะครับมันมีผลนะครับส่วนเดทเบอร์นี่ผมใช้ตัวใหญ่แต่ในเชิงการล็อกอินในการ credential security ต่างๆของ Windows Server มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องตัวเล็กตัวใหญ่อยู่แล้วไม่ใช่ Linux จะมีปัญหาเรื่องพวกนั้นเพราะมี Linux case sensitive แต่ Windows Server สำหรับ user ไม่ case sensitive แต่ password ก็ตามที่เราตั้งถ้าเราใส่ตั้ง password ตัวใหญ่ตัวเล็กตอนกรอกก็ต้องตัวใหญ่ตัวเล็กตรงเป๊ะ password จะเป็น case sensitive นะจะเป็นนะครับตามที่คุณกรอกนะครับเสร็จปุ๊บนะมาดูสิอันนี้เปลี่ยนไหมอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะจริงๆแต่ถ้าดูตรงนี้มันก็ยังเป็นแทชอยู่นะครับอันนี้ไม่ควรเช้งละอันนี้เช้งไม่ควรจะไปเช้งนะเดี๋ยวจะมีปัญหานะเนี่ย cannot be move เห็นไหมเนี่ยโดยคอนโทรลเลอร์จะทำอะไรก็จะอันตรายนะครับเช็คไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ไม่ได้แล้วทำไงนะครับก็โอเคงั้นอาจจะต้องดูซิว่ามีคอมมาอะไรไหมต่อก็อีกอันนึงที่จะต้องเช็คก็คือกรุ๊ปไม่ใช่กรุ๊ป policy เช็คเรื่อง network name ก็เหมือนเดิมเข้าได้ปกติ sysvol มันก็จะถูกเปลี่ยนชื่อโดเมนโฟลเดอร์เนมเป็นแบบนี้แล้วตามที่เราเปลี่ยนใหม่เช็คอัพนะครับเช็ค DNS นะ DNS ก็จะมีโซน cat.co.th เข้ามานะครับเข้ามานะเห็นไหมครับต่อมาก็ยังมีคำสั่งอีกไหมที่จะต้องทำต่อดู Group Policy หน่อยครับเป็นยังไงบ้าง Group Policy มัน Error เพราะมันไป connect ไอ้เจ้านี่อยู่นะครับ Tech Adopt เนี่ยนะครับก็ปิดไปครับ cancel ไปนะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ add forest ใหม่ได้โดเมนชื่อ tad.co.th แอดมาได้เลยเพราะมันจำของเดิมอยู่ก็แค่นี้ครับ
อันนี้มันก็มันก็จะมีพวก error พวกนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูสินะ error พวกนี้เราต้องใช้คำสั่งใหม่นิดนึงเพิ่มเติมนิดหน่อยก็เปิด dot ขึ้นมาtp fix up นะครับ o dns ก็คือ techadopt.co.th/new dns นะครับคือ tat.co.th นะครับ enter ปึ๊บต่อมาก็มันจะมีอันหนึ่งคือ netแบบ name ในแบบ name อันนี้ o ใช่ไหมครับ net แบบ name nb มันชื่อว่า techadopt เฉยๆชื่อใหม่ของเราคือ nb ของเรานะคือ tatโอเค onb new nb คือ tat นะครับปึ๊บโอเค fix up เรียบร้อยลองเช็คดูนะครับนี่ก็เป็นแลบสดนะเนี่ยก็กลับมาเนี่ย DNS เรียบร้อยนะครับก็เช็คเครื่องมืออื่นๆนะครับเช็คเครื่องมืออื่น Science Service นะครับ Replicate ได้ไหมปกตินะครับก็อันนี้ก็ถือว่าน่าจะ success น่าจะ success นะครับต่อมาก็มาเปลี่ยนชื่อคอมพิวเตอร์เนมนะครับใช้คำสั่ง net dom computer name นะเดิมทีเนี่ยมันชื่อ techadopt ta นะ dot techadopt.co.th ใช่ไหมครับผมก็แอดชื่อแท็บชื่อแท็บนะ .co ผมแอดผิดตรงไหนเอ่ยเอาใหม่นะเพราะว่าไม่ต้องมีเช็คแล้วคอมพิวเตอร์เนม net dom คอมพิวเตอร์เนมปั๊บโอเคเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยจากนั้นก็เราต้องไป make primary ให้มันนะครับก็ใช้เหมือนเดิม net dom query ไม่ใช่ query net dom computer name นะครับ net dom computer name ta-dc1 techadopt นะครับให้เป็น make primary นะ colon ta-dc1 attach.co.th นะครับ make primary successful นะ successful แล้วนะครับอันนี้ก็คือเรา make primary name เสร็จเรียบร้อยนะครับ command successful นะตรงนี้เนี่ยเรามา refresh ดูนะครับมา refresh ดูตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับพอทำเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จแล้วล่ะนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ที
ที่เหลือนะครับก็จะมีคำสั่งในการ random /screen นะครับ /screen โทษที reboot ก่อนขั้นตอนนี้ให้ reboot ก่อนนะครับให้ restart server ถ้าคุณทำก็โดยเป็นคอนโทรลเลอร์ทุกเครื่องก็ต้องไปทำด้วยนะครับก็ต้องบอกไว้ว่ามันเป็นอะไรที่นะครับค่อนข้างอันตรายนะครับค่อนข้างอันตรายถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่าไปเช็คอัพเรื่องสถานการณ์จริงของคุณด้วยนะครับทำไมผมเอามาบอกล่ะก็เอาจริงๆพวกเราไปหาดูในเวอร์ชันต่างประเทศเขาก็มีทำให้ดูนะครับเพียงแค่ไม่มีคนไทยทำแค่นั้นเองจริงๆความรู้เรื่องพวกนี้มันก็ถ้าทำตามในแลบแบบไม่เข้าใจมันก็โคตรอันตรายนะครับพี่รักต้องเตือนก่อนนะครับต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญจะดีกว่านะครับผมเองต่อให้ไปทำให้ลูกค้าก็ต้องเทสหนักเหมือนกันเอาห้องจริงถ้าจะจำลองกันได้ก็ต้องแบ็กอัพระบบเหล่านั้นเนี่ยทั้งซิสเต็มมาจำลองให้เหมือนจริงแต่แยกเน็ตเวิร์กมาแล้วก็มาทดสอบในสถานการณ์จริงเลยดีกว่าเพราะทดสอบแลบมันก็ดูเหมือนมันไปได้แต่หน้างานจริงนั่นแหละมันคือเรื่องอันตรายก็ให้เหมือนจริงที่สุดจำลองสถานการณ์จริงโดยใช้ระบบจริงๆดีกว่านะครับล็อกอินนะครับก็น่าจะโอเคแล้วนะเท่าที่ดูนะครับจริงๆจะคลีนอัพหรือไม่คลีนอัพตอนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วล่ะนะครับก็พิมพ์คำสั่ง random clean แล้วก็ successful นั่นคือตอนท้ายที่จบนะครับก็จบอย่างสวยงามนะครับก็เปิด actively sign service มานะครับการเรบิเคทอะไรต่างๆก็ปกติดีนะครับ actively user computer ใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกติก็โอเคนะครับการใช้งานต่างๆก็ใช้งานได้ปกติใน lab นะครับใน lab ในสถานการณ์ที่มี Exchange Server มี SharePoint มีอื่นๆ Database ที่เอาไปใช้ก็ต้องเรียกได้ว่าต้องเช็คให้ดีนะครับใครคิดว่าหัวข้อที่พี่รักทำแล้วมีประโยชน์นะครับก็ฝากพวกเราเนี่ยช่วยแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ออกไปให้เพื่อนของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าอุดมการณ์ตรงกันสิ่งที่อยากจะบอกก็คือสามารถสนับสนุนช่อง Tech Adopt ได้นะครับโดยการจอยTech Adopt นะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยสามารถหวังเงินกำไรจาก All In Trade ได้เราทำช่อง Tech Adopt เองคุณสามารถ subscribe แล้วก็กดจอยเพื่อสนับสนุนช่อง Tech Adopt ได้นะครับก็เหมือนกับพวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้วก็เป็นผู้ให้ด้านความรู้ให้ปัญญานะครับโอเคแต่ต้องบอกพวกเรานะครับว่าหัวข้อนี้เป็นไงฮะหัวข้อนี้มีคำเตือนมีคำเตือนอันตรายอย่าทำตามอย่าไปทำในสถานการณ์จริงนะครับหรือลอกเลียนแบบครูพักรักจำมาว่าพี่รักรันคอมมานั่นโน่นนี่หากไม่เข้าใจผมก็แนะนำว่าคุณไปทำแลบนะครับทำแลบอาจจะไม่ได้ผลเหมือนพี่รักก็นะครับพี่รักอาจจะไม่มีเวลามานั่งคอยตอบว่า troubleshooting อะไรยังไงนะครับก็ถือว่ามันเป็นโอกาสให้ตัวเราเองนะครับหรือตัวน้องเองหรือใครก็ตามที่มาดูแล้วอยากทำตามว่ามันเป็นโอกาสให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นการ troubleshooting เราจะเจอปัญหา
เราแก้ปัญหาไม่ได้ แต่ถ้าเรานะครับเข้าใกล้การค้นหา wording ที่มันใกล้เคียงปัญหาที่มันเกิด หรือเป๊ะเลยมันมีคนเจอปัญหาก่อนเราเสมอนะครับมันมีคนเจอปัญหาก่อนพวกเราอยู่แล้วดังนั้นคุณแค่เซิร์ชคีย์เวิร์ดที่มันใกล้เคียงแล้วคุณจะเจอวิธีการแล้วคุณก็ใช้วิจารณญาณใช้ประสบการณ์ของเราในการที่จะ investigate ปัญหาแล้วก็ troubleshooting ในที่สุดคุณก็จะเก่งขึ้นนะครับถ้าคอยมีแต่คนป้อนคนบอกแน่นอนว่าโลกความเป็นจริงมันไม่มีใครคอยป้อนคุณตลอดเวลาโดยเฉพาะการทำงานจริงๆมันไม่มีใครมานั่งบอกคุณหรอกคุณก็ต้องทดสอบพัฒนาทักษะการ troubleshooting พอคุณเก่งขึ้นปัญหาใดๆมันก็ง่าย mindset ของ system engineer ก็ต้องคิดว่าทุกปัญหามันมีทางออกและถ้าปัญหานั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลานานแล้วคุณเองเนี่ยอย่าลืมนะว่าระหว่างที่คุณ troubleshooting ปัญหาอยู่ user จำนวนมหาศาลใช้งานไม่ได้คุณต้องฉลาดพอที่จะเปลี่ยนแผนเปลี่ยนวิธีการนะครับจริงๆในขณะอึดใจนึงเนี่ยคุณต้องเช็คแล้วว่าในแนวทางในการไปแก้ปัญหาถ้างมอยู่นี่ใช้เวลานานแล้วมันเกิดวิกฤตกับองค์กรคุณต้องทำไงแผนสำรองคือคุณต้องทำไงเข้าใจใช่ไหมครับคุณต้องมีแผนสำรองเปลี่ยนแผนทันทีเพื่อที่จะให้สถานการณ์มันรีบกลับมาให้ดาวไทม์เกิดน้อยที่สุดนะการวางแผนที่ดีจะทำให้คุณเองนะครับสามารถที่จะประหยัดเวลาและกระชับการทำงานแม่นยำมีประสิทธิภาพนะครับพี่รักฝากไว้แค่นี้นะเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ